วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามทีกับดิฉันติ้งกนิกาไวพุนสินการ์เด้นนะคะวันนี้ดิฉันจะทำคลิปสั้นๆนะคะเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมมารู้จักเจ้าพืชกลุ่มเอรอยที่อยู่ในวงอาราซีอีนะคะเรามาดูกันค่ะว่าเจ้าเอรอยคืออะไรมีต้นอะไรบ้างที่อยู่ในกลุ่มเอรอยค่ะวันนี้นะคะติ้งจะพาคุณผู้ชมมาชมสวนของติ้งเองค่ะซึ่งติ้งสะสมพืชกลุ่มเอรอยไว้ค่ะแต่ก็ไม่ทั้งหมดนะคะของเอรอยเพราะว่าตัวเอรอยนะคะมีเป็น100 ชนิดค่ะเรามาดูเอรอยที่เป็นที่รู้จักแล้วก็อยู่ในความนิยมของนักสะสมกันค่ะแรกที่เราจะพามาดูนะคะในกลุ่มเอรอยก็คืออะโกนิมาค่ะซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างพบเห็นได้ค่อนข้างง่ายหน่อยนะคะอะโกนิมาเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ค่ะชื่อทางการค้าของเขาก็จะมีเยอะแยะมากมายค่ะเรียกกันไปตามลักษณะของลวดลายของเขาอะนะคะอย่างเช่นตัวนี้เขาก็จะมีลวดลายเหมือนลายเสือพรานใช่ไหมคะเขาก็เลยชื่อทางการค้าของเขาก็คือเสือพราน3 สีค่ะหรือว่าเป็นอินเตอร์เขาเรียกว่าไตรคัลเลอร์ค่ะตัวนี้เขาเป็นอะโกนิมาที่เป็นสปีชีส์นะคะก็มีถิ่นกำเนิดจังแถบประเทศทางใต้ของไทยไปถึงอินโดนีเซียแบบนี้นะคะแต่ตัวนี้จะมีเยอะมากในประเทศอินโดนีเซียค่ะรวมถึงตัวที่เป็นอะโกนิมาที่เป็นลูกผสมก็จะมีหลายต้นค่ะเยอะเป็น100 ชนิดค่ะซึ่งเป็นการผสมจากฝีมือของมนุษย์ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ต้นอื่นๆที่เป็นพี่น้องเอรอยกันอีกค่ะโอ้ใหญ่มากต้นนี้เขาคือไคโตเพอร์มาค่ะออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเขาชื่อในภาษาพื้นถิ่นนะคะหรือชื่อพื้นถิ่นเราก็เรียกเขาว่าสิงหโมลาค่ะสิงหโมลาก็ยังมีหน้าตาแปลกๆอีกหลายหน้าตานะคะต้นนี้กับต้นข้างบนนี้ก็คือหน้าไม่ซ้ำกันเลยค่ะอันนี้ก็เป็นสิงหโมลาเหมือนกันค่ะนี่ก็อีกตัวหนึ่งดูดอกนะคะเนี่ยค่ะดอกบ่งบอกเลยค่ะว่าเป็นเอรอยเมื่อกี้นี้เราดูมาที่อะโกนิมาแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าติ้งไม่มีดอกของอะโกนิมาให้ดูเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปทีละต้นแล้วเราก็ดูดอกของเขาประกอบไปด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงจะต้องมาดูดอกของเจ้าต้นไม้ที่อยู่ในกลุ่มเอรอยค่ะอันนี้ลายไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะคะแต่ว่าถ้าบอกชื่อปุ๊บคุณผู้ชมจะร้องอ๋อเลยค่ะเขาอยู่ในกลุ่มสาวน้อยปะแป้งค่ะชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือดิฟเฟนบาเชียค่ะเห็นไหมคะสาวน้อยปะแป้งที่เรารู้จักกับสาวน้อยปะแป้งต้นที่ติ้งเอามาให้คุณผู้ชมดูก็มีลวดลายและหน้าตาไม่เหมือนกันค่ะเพราะงั้นต้นไม้ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะคะก็ยังมีความแตกต่างไปอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะจริงๆแล้วสาวน้อยปะแป้งหรือดิฟเฟนบาเชียนี่นะคะมีเป็น100 ลายเลยค่ะใบเขานะคะลวดลายบนใบเขาจะมีเยอะมากเลยอันนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าหากว่าไม่บอกหรือว่าไม่คุ้นเคยกันนะคะคุณผู้ชมก็จะจำสับสนกันกับเจ้าต้นเมื่อกี้นี้นะคะสิงหโมลาใช่ไหมคะตัวนี้เป็นกลุ่มโฮมาโลมินาค่ะเป็นไม้พื้นถิ่นของทางใต้ค่ะชื่อทางการค้าเขาจะเรียกพวกเทียบเคียงให้กับพวกต้นพัดโบกอะค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมรู้จักต้นพัดโบกนะคะก็คือเป็นพัดโบกนะคะก็คือเป็นพี่น้องกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มของโฮมาโลมินาเหมือนกันค่ะอันนี้นะคะที่เราได้เล่ามาให้ฟังเบื้องต้นเนี่ยนะคะประมาณเนี้ยก็ยังมีอะโลคาเซียหรือว่าพวกโคโลคาเซียซึ่งอยู่ในกลุ่มบอนนะคะซึ่งต้นไม้พวกนี้ค่ะเราสามารถพบเห็นได้ทางตอนใต้ของประเทศไทยรวมไปถึงมาเลฟิลิปปินส์อินโดนีเซียพวกนี้นะคะเป็นกลุ่มเอรอยที่เป็นไม้พื้นถิ่นของแถบเอเชียค่ะส่วนทางอีกฝั่งหนึ่งของโลกนะคะทางแถบอเมริกาใต้นะคะก็มีไม้กลุ่มนี้เช่นกันค่ะแต่ว่าก็ยังมีความแตกต่างไว้อีกค่ะเพราะติ้งบอกไปแล้วค่ะว่าไม้กลุ่มเอรอยนะคะมีความหลากหลายมากติ้งวันนี้ยกตัวอย่างได้แค่ส่วนหนึ่งจิ้วๆนะคะเท่าที่จะมีเวลาแล้วก็เท่าที่จะพอที่จะนำเสนอคุณผู้ชมได้เดี๋ยวเราไปดูไม้กลุ่มในครอบครัวเอรอยที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของซีกโลกนะคะที่ติ้งนำเข้ามาปลูกเลี้ยงในประเทศไทยค่ะไปค่ะไปดูกันค่ะตัวนี้เขาก็คือฟิโลเดนดอนค่ะหนึ่งในครอบครัวของเอรอยนะคะ
ต้นนี้เขามีชื่อว่าเซอร์เพนส์ค่ะอ๋อไม่ใช่จำชื่อผิดอันนี้ไม่ใช่เซอร์เพนส์ตัวนี้เขาเรียกว่าสแควร์มิคูเล่ค่ะซึ่งสับสนพอดีว่าลักษณะเขาจะมีคล้ายๆกับเซอร์เพนส์เห็นไหมคะตัวก้านก็จะเป็นมีขนละเอียดค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวเอาเซอร์เพนส์เทียบให้ดูจะได้รู้ว่าเพราะอะไรเราถึงงงอันนี้คือเซอร์เพนส์ค่ะเห็นไหมคะขนที่ก้านเขาอะค่ะก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกับสแควร์มิคูเล่ค่ะเราต้องขึ้นต้นนำหน้าก่อนนะคะนี่ติ้งพูดไม่ครบอันนี้อาจจะผิดเราต้องเรียกเขานำหน้าด้วยความว่าฟิโลเดนดอนเซอร์เพนส์ฟิโลเดนดอนสแควร์มิคูเล่ค่ะเฉพาะในกลุ่มฟิโลเดนดอนนะคะแค่กลุ่มฟิโลเดนดอนก็มีติ้งว่าน่าจะเป็นหลายร้อยหรือเป็นพันชนิดเลยค่ะมันน่าสนุกไหมล่ะเล่นต้นไม้แบบนี้ของเล่นเพียบอะค่ะไปต่อเดี๋ยวหมดเวลาแล้วถ้าเราจะถึงฟิโลเดนดอนนะคะสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยสำหรับเจ้าฟิโลเดนดอนถ้าไม่เอามาให้ดูก็พลาดเลยล่ะค่ะต้นนี้เขาชื่อสปิริตัสแซงตี้ค่ะต้นนี้เป็นต้นไม้หายากนะคะในกลุ่มฟิโลเดนดอนเป็นตัวที่หายากมากๆของฟิโลเดนดอนค่ะถิ่นกำเนิดก็คือเขาจะมาจากบราซิลค่ะประเทศบราซิลนะคะแล้วก็เป็นไม้ที่ใกล้สูญพันธุ์นะคะต้นนี้นับว่าเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะทีนี้เราก็พามาเจอเอรอยที่ชื่อว่ามอนสเตอร่ากันบ้างนะคะเจ้าต้นนี้ก็คือมอนสเตอร่าเช่นกันค่ะดูนะคะทีแรกทุกคนก็จะเข้าใจว่ามอนสเตอร่าเนี่ยค่ะก็จะต้องมีลักษณะหน้าตาแบบนี้ค่ะตัวนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะความแตกต่างของเอรอยอย่างที่ติ้งบอกค่ะเขามีเยอะนะคะพอเป็นมอนสเตอร่าแล้วนะคะนอกจากจะเป็นใบรูๆแบบนี้ที่เราเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะก็ยังมีใบทรงนี้ด้วยแล้วก็ยังมีใบทรงนี้ด้วยนะคะตัวนี้ดูทีคะมอนสเตอร่าเป็นใบที่มีรูเดียวค่ะตัวนี้ก็หายากอยู่เจ้าใบลายๆนี้ก็ยังเป็นมอนสเตอร่าด้วยค่ะอันนี้ก็มอนสเตอร่าค่ะแอคคูมินาต้าค่ะต้นนี้ซาริยาน่าค่ะเดี๋ยวพอโตอันนี้คือเขายังไม่ได้โตเต็มฟอร์มนะคะเดี๋ยวพอเวลาโตเต็มฟอร์มเขาแล้วนะคะเห็นแล้วจะต้องร้องว่า oh my god ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมอนสเตอร่าที่หายากเช่นกันค่ะเขาชื่อออบิคัวนะคะตัวนี้เป็นต้นหวงถ้าคุณผู้ชมอยากดูมอนสเตอร่าที่หายากหลายๆชนิดรวมๆกันนะคะคุณผู้ชมลองไปดูคลิปเก่านะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ค่ะสุดท้ายที่เราจะพามาดูอีกอันหนึ่งก็คือว่าอันนี้เขาชื่อ Queen Anthurium นะคะที่เราเรียกภาษาการค้านะคะคือ Queen Anthurium ค่ะสวยไหมคะตัวนี้เป็นไม้นำเข้าค่ะมาจากทางอเมริกาใต้นะคะอันนี้ปลูกเลี้ยงในเมืองไทยแล้วกว่าจะได้สวยๆอย่างนี้นะคะกว่าจะรอดนะคะมา100 ต้นรอดสัก50 ต้นเท่านั้นนะคะเพราะเขาต้องปรับอากาศอันนี้ก็คือหนึ่งในกลุ่มเอรอยที่ใช้ชื่อว่าอันเทอริยมนะคะเมื่อเราพูดถึง Queen Anthurium แล้วนะคะจะไม่พูดถึง King Anthurium เดี๋ยวเขาก็จะเสียใจน้อยใจนะคะเป็นยังไงคะต้นนี้นี่ก็คือหนึ่งในกลุ่มเอรอยที่ใช้ชื่อ Anthurium เช่นกันค่ะยังมีความหลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะในกลุ่มเอรอยแต่เสร็จแล้วทีนี้สุดท้ายเราจะรู้อย่างไรเอาอะไรมาตัดสินนะคะว่าอันนี้คือเอรอยหรือไม่ใช่เอรอยเข้ามาดูเลยค่ะนี่ค่ะเขาแยกกลุ่มเอรอยจากดอกค่ะดอกของเอรอยนะคะทุกชนิดที่ติ้งกล่าวมานะคะจะต้องมีปลีดอกและจานรองดอกแบบนี้ค่ะถ้าหากว่ามีเฉพาะปลีดอกแต่ว่าไม่มีจานรองดอกก็ไม่ได้นับว่าเป็นเอรอยนะคะไม่ว่าจะเป็นอโกนิมาจะเป็นดิเฟนบาเกีย300ป่าแป้งหรือว่าจะเป็นสิงหโมลาอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยว่าเขาจะมีจานมีปลีดอกก่อนแล้วก็มีจานรองดอกค่ะเพราะงั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไปเที่ยวงานสวนหลวงนะคะคุณผู้ชมก็ลองสังเกตดูนะคะว่าไม้ตัวนี้เขาเป็นเอรอยหรือไม่เอรอยสังเกตได้ง่ายๆเลยค่ะจากจานรองดอกนะคะเดี๋ยวติ้งต้องขอชวนคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวงานสวนหลวงร.9นะคะวันที่1 ถึง 10 ธันวาคมนี้นะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าถ้าติ้งมีเวลาติ้งจะหาข้อมูลที่เจาะลึกเกี่ยวกับกลุ่มเอรอยให้มากขึ้นนะคะเอามาให้คุณผู้ชมดูอันนี้เราทำความรู้จักเขาเบื้องต้นก่อนค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตาม
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้จริงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันที่สวนหลวงรัก 9 ค่ะ สวัสดีค่ะ ต้นไม้นี้นะคะมีราคาสูงมากจนเราจะต้องจ้างรปภ.นะคะ มีรปภ.ส่วนตัวที่จะดูแลต้นไม้ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะรปภ.ของเราเฝ้าทั้งวันนู่นอีกตัวนึงนี่ผัดเวรนะคะนี่มารอต่อกะ